ใครเงินเดือน 20,000 แล้วมีงบผ่อนเดือนละ 8,000 หาคอนโดแถวโชคชัย 4 ต้อง BU คอนโดโชคชัย 4 ซอย 8 นี่เลยครับฮิตที่สุดแล้วของย่านนี้เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเปาโลแล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดโชคชัย 4 ด้วยถ้าหากจะเดินไปรถไฟฟ้าก็พอได้แหละแบบเดินไปประมาณ1เหนื่อยเดินไปฟังเพลงไปสัก2เพลงก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าละที่นี่จะไม่มีส่วนกลางนะครับแล้วก็ที่จอดรถก็จะแน่นนิดนึงแต่ว่าก็มีข้อดีคือค่าส่วนกลางแค่28 บาทต่อตารางเมตรส่วนจุดเด่นของที่นี่ก็คือความสงบแล้วก็เป็นคอนโดที่มีห้องแบบหน้ากว้างเพดานห้องก็สูงมากๆเรียกว่าอาจจะสูงที่สุดในแถบนี้เลยมั้งทำให้อยู่แล้วไม่อึดอัดห้องนี้รีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับเพิ่งเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลยใครสนใจก็ทักอินบ็อกซ์เข้ามาได้หรือว่าจะแอดไลน์ A-List Condo เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยครับ